พิซซ่าดีใจกรี๊ดหน่อย การที่น้องๆเด็กบนดอยเนี่ยนะครับจะได้กินพิซซ่าสักชิ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากและก็ไกลตัวมากเพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยอยู่บนภูเขาที่ห่างไกลทำให้การได้กินพิซซ่าสักชิ้นเนี่ยมันเป็นความฝันที่น้องๆรอคอยกันมานานมากๆ Viewfinder ร่วมกับสิงห์ Experience ยกร้านพิซซ่าขึ้นมาบนดอยมาไว้ที่โรงเรียนบ้านแม่แพน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนช่วยสานฝันให้กับเด็กๆให้ได้กินพิซซ่ากันแบบสุดอร่อยก็เพจสิงห์ Experience ได้ส่งตัวแทนเป็นน้องๆผู้โชคดีจากทางบ้านมาสอนเด็กๆบนดอยสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากขวดน้ำที่ใช้แล้วมาอัพไซเคิลเป็นขวดประดับตกแต่งหรือจะรีไซเคิลเป็นกระถางต้นไม้เพื่อปลูกฝังจิตใจอนุรักษ์ธรรมชาติและความคิดสร้างสรรค์ให้กับน้องๆเด็กๆบนดอยกันด้วยเป็นการส่งต่อความรู้แบบไม่รู้จบเพราะการศึกษาคือการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน by Sing Corporation ซึ่งสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆเนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปแลกเป็นกระเป๋านักเรียนจาก Sing Experience ไว้ใส่หนังสือไปโรงเรียนกันได้อีกด้วยครับ